ค่ำวันนี้ 8 กันยายน 2566 เกิดฝนตกหนักจนน้ำท่วมแล้ว บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากตามแนวร่องมรสุม 2 ปัจจัยที่ยังส่งผลกระทบต่อประเทศไทยคืออิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และแนวร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ที่ตอนบนของประเทศไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนได้พัดพานำความชื้นเข้าไปปกคลุมบริเวณตอนบนเข้าสู่แนวร่องมรสุม จึงทำให้พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในช่วงดึกวันนี้จะมีฝนตกหนักตกกระจายบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน